อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นหน้า484เรื่องหมดอาหารก็นิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในอาหารคือคำข้าวก็ดีในอาหารคือผัสสะก็ดีในอาหารคือมโนสัญเจตนาก็ดีในอาหารคือวิญญาณก็ดีแล้วไซร้วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในสิ่งนั้นๆวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใดการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้นการก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใดความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใดชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใดภิกษุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่โศกไม่มีทุลีและไม่มีความคับแค้นดังนี้ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอดที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหรือใต้ก็ตามเป็นเรือนมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกคั้นดวงอาทิตย์ขึ้นมาแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ส่องเข้าไปทางช่องหน้าต่างแล้วจักตั้งอยู่ที่ส่วนไหนแห่งเรือนนั้นเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์จักปรากฏที่ขวาเรือนทางด้านในทิศตะวันตกพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายถ้าขวาเรือนทางทิศตะวันตกไม่มีเล่าแสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏอยู่ที่ไหนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏที่พื้นดินพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายถ้าพื้นดินไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏที่ไหนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏในน้ำพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายถ้าน้ำไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏที่ไหนอีกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏแล้วพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นแลถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในอาหารคือคำข้าวก็ดีในอาหารคือผัสสะก็ดีในอาหารคือมโนสัญเจตนาก็ดีในอาหารคือวิญญาณก็ดีแล้วไซร้วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในอาหารคือคำข้าวเป็นต้นนั้นๆวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใดการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้นการก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใดความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใดชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นชาติชรามรณะต่อไปไม่มีในที่ใดภิกษุทั้งหลาย
เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่โศกไม่มีทุลีและไม่มีความคับแค้นดังนี้เอวังอันนี้ท่านให้ละความเพลินในทุกๆเรื่องในอาหารในผัสสะขณะที่เรากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดเวทนาขึ้นสุขทุกข์ก็ตามอย่าไปเพลินกับอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นมโนสัญเจตนาคือตัวความคิดที่ปรุงไปในอดีตอนาคตรับรู้แล้วก็อย่าเพลินไปธรรมชาติเหล่านี้ให้เราเข้าไปสังเกตว่าเรามีความเพลินในสิ่งนั้นหรือเปล่าราคะนันทิตัณหาอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือความเพลินความพอใจในธรรมชาติเหล่านี้มีความเพลินเมื่อใดก็เท่ากับว่าจิตเข้าไปผูกติดกับอารมณ์นั้นๆเข้าไปผูกติดด้วยอำนาจแห่งความเพลินความพอใจนั่นเองท่านจึงให้ละความเพลินละความพอใจเมื่อละความเพลินละความพอใจจิตก็จะไม่เข้าไปคล้องแวะกับธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ตัวธรรมชาติเหล่านี้ก็คือตัวรูปนามนั่นเองถ้าจิตไม่เข้าไปคล้องแวะกับตัวรูปนามก็แสดงว่ารูปนามนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ตัวรูปนามก็คือเป็นสถานที่เกิดของจิตหรือเรียกว่าภพนั่นเองเมื่อตัวรูปนามเกิดขึ้นไม่ได้พระเจ้าบอกว่าที่นั่นคือที่สุดของทุกข์ไม่มีโศกไม่มีทุลีไม่มีความขับแค้นที่สุดจิตจะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถสร้างรูปนามขึ้นมาได้เนื่องจากกำลังของสติและปัญญาของเรามีความรวดเร็วมีความเข้มแข็งเวลาจิตออกไปสร้างรูปนามไปสร้างภพไปสร้างอารมณ์เมื่อใดเราก็มีความรู้ตัวทิ้งอารมณ์ทิ้งภพทิ้งการเกิดของจิตทันทีนั่นคือเราไปดับที่เหตุคือชาติการเกิดเมื่อจิตเกิดเราก็ทิ้งการเกิดเสียท่านบอกแล้วชรามรณะจะมีตามมาได้อย่างไรการแก้ปัญหาความแก่และความตายคือชรามรณะจึงต้องแก้ที่เหตุด้วยการละชาติคือการเกิดออกเสียชาติการเกิดอยู่ที่ไหนก็อยู่ภายในใจของเรานั่นเองถ้าวัฏฏะภายในใจของเราไม่มีการสร้างอัตภาพต่อไปของเราก็ไม่มีนั่นก็คือที่สุดของทุกข์นั่นเอง